แล้วครับเวลาท้องถิ่นในขณะนี้คือเวลา 16 นาฬิกาครับซึ่งจะช้ากว่าที่ประเทศอินโดนีเซียอยู่1 ชั่วโมงเพื่อความปลอดภัยครับผู้ข้ามกรุณาทุกท่านยังคงนั่งประจำที่รักษาเข็มขัดที่นั่งและยังคงปิดโทรศัพท์มือถือจนกว่าเครื่องบินจะจอดสนิทและสัญญาณเช่นการเก็บการดับลมโปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระแนวศีรษะตรวจนับสิ่งของของท่านให้เรียบร้อยอีกครั้งก่อนที่ท่านจะลงจากเครื่องบินครับหากท่านต้องการความช่วยเหลือเมื่อถึงการทางผู้โดยสารกรุณาติดต่อพนักงานภาคพื้นของเราแนะนำโครงสายการบินแอร์เอเชียกับตันและพนักงานต้อนรับทุกคนก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางกับเราบนเที่ยวบินนี้ครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระคุณและสวัสดีครับ Dear guests, we have just landed at Don Mueang International Airport, Bangkok, Thailand. The local time now is 4 p.m., which is 1 hour behind Indonesia local time. For your safety, please remain seated, fasten your seatbelt. The use of mobile phone is allowed until the fasten seatbelt signs off. Do take care when moving compartments. Before leaving the aircraft, please check you have your belongings and documents with you. On behalf of AirAsia, Captain and all crew, I would like to thank you for traveling with us today. It was a pleasure having you on board, and we look forward to coming again soon. If you need any assistance on arrival, please contact our ground staff. For today, thank you, and enjoy your stay in Bangkok. Cabin crew, this time our door and crossing.